สวัสดีครับผมไม่ได้ทำคลิปมานานมากทุกคนสังเกตไหมตรงไหนที่มันเปลี่ยนไปนั่นก็คือตรงนี้และผมมีอย่างหนึ่งที่ไม่ได้บอกทุกคนก็คือแมวผมคลอดลูกไม่ใช่แมวผมคลอดลูกแม่เป็นสีขาวแต่ลูกเป็นสีดำนี่มันขี้ระแวงนะขี้ระแวงมากมันจะกัดกูเลยให้มาเลยวะให้มาเลยวะมา